ก็ 2.4 เนี่ยก็ยังสูงกว่าไตรมาส 2พูดง่ายๆก็คือว่าของเราก็พยายามรักษาการทรงตัวของการเติบโตเอาไว้โมเมนตัมนะแต่คิดว่าไตรมาส 4 เนี่ยด้วยข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าอย่างวันนั้นที่ไปประชุมที่กระทรวงการคลังเนี่ยมันมีงบประมาณของรัฐวิสาหกิจที่ค้างท่อที่จะต้องลงภายในเดือนนี้และเดือนหน้าเนี่ยเกือบ100,000,000,000ประมาณ100,000,000,000อันนี้ไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆของภาครัฐเลยนั้นงบประมาณอันนี้เนี่ยก็จะมาช่วยบรรเทาผลจากการกระทบของการส่งออกและการลงทุนของภาคเอกชนเราสังเกตได้ว่าเท่าที่เขาแถลงมาเนี่ยข้อมูลทั้งหลายเนี่ยประเด็นหลักมันมีอยู่ที่2ตัวก็คือ1คือการส่งออกซึ่งทั้งโลกเป็นอย่างนี้นะครับขณะนี้การส่งออกของเราก็ยังติดลบอยู่แต่ก็ดีขึ้นนะครับก็ยังสูงขึ้นก็หวังว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะคลี่คลายไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยยังไม่ค่อยได้เคลื่อนตัวเลยมีแต่เรื่องของเงินลงทุนของภาครัฐนะครับเหตุผลมันก็อยู่ที่ว่าเมื่อโลกมันไม่ค่อยจะดีเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ทั้งโลกครับเอกชนก็จะชะลอแล้วก็ดูความชัดเจนดูความแน่นอนก่อนว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงอันนี้ไม่ได้ว่าถือว่าไม่รับผิดชอบนะไม่เกี่ยวกันก็ถ้าหากว่าเรามั่นใจในตัวเราเองว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยฐานะของเราก็ยังดีอยู่นะครับถ้าเราไม่ดีจริงเนี่ยเงินมันไม่ไหลเข้าหรอกก็หมายความว่าเราเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยฐานะเรายังดีอยู่ภายใต้ภาวะที่มันเป็นวิกฤตของโลกเนี่ยสถานะของไทยเนี่ยก็ยังดีกว่าหลายๆประเทศเราก็น่าจะใช้จังหวะนี้เนี่ยพยายามสร้างโอกาสให้กับอนาคตในช่วงสั้นทุกประเทศเจอปัญหาเหมือนกันหมดการส่งออกของจีนขณะนี้ก็ติดลบแล้วใช่ไหมครับอย่างจีนเมื่อติดลบเนี่ยทุกประเทศเนี่ยก็เจอผลกระทบทั้งนั้นนะฮะเพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นซัพพลายเชนของจีนแต่เราก็ต้องพยายามใช้ทางอื่นเนี่ยช่วยกันผมก็ได้ข่าวมาว่าเรื่องของการบริโภคเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับก็ถือว่านี่เป็นตัวสำคัญการบริโภคกับค่าใช้จ่ายภาครัฐฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงไตรมาส 4เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแต่ว่าเหตุการณ์อย่างไรก็ต้องดูสถานการณ์โลกด้วยเราก็ไม่ประมาทนะครับช่วยกันดูแลแต่อย่าไปกังวลจนกระทั่งเกิดภาพลบทุกคนไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะอาจารย์พรบเศรษฐกิจสัปดาห์นี้นี่น่าจะมีการคุยเรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเลขาเขาจะประจุเรื่องนี้อะไรบ้างนะผมว่า 2.4 ก็ถือว่าทรงตัวนะก็ดีกว่าเมื่อไตรมาสที่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาตรการหลายอย่างที่เขาออกไปเนี่ยมันไปคาบเกี่ยวกับไตรมาส 4ใช่ไหมครับมันยังไม่ออกผลนะถ้ามันออกผลเต็มที่มันจะช่วยมากกว่านี้ได้ต่างชาติที่ทยอยเข้ามาติดต่อเราเชื่อมั่นก็จะสามารถตัดสินใจลงทุนได้มีแต่คนเข้ามาเดินมาหาออฟฟิศผมนะแล้วก็ไม่ใช่เป็นการลงทุนน้อยๆนะคือต่างประเทศมองเมืองไทยเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะว่ามีความเหมาะสมมากต่อการลงทุนเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนนะแต่ว่าบรรยากาศภายในของเราเนี่ยเนื่องจากข่าวเศรษฐกิจโลกไม่ค่อยดีไงเอกชนก็เลยชะลอการลงทุนไว้ก่อนนี่แหละผมอยากจะให้เอกชนเนี่ยช่วยกันมั่นใจในประเทศมาลงทุนในประเทศนะครับไปลงทุนต่างประเทศไม่ว่าหรอกแต่ว่าในประเทศเนี่ยเราต้องลงทุนบ้างเพื่อรักษาสถานภาพทางเศรษฐกิจของเราไว้โอเคนะครับการกับความจำเป็นที่ต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสุดท้ายของปีนี้ยังมีมากน้อยแค่ไหนผมได้บอกให้กระทรวงการคลังเนี่ยว่าเราเป็นองค์กรหลักเป็นสถาบันหลักทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราก็ต้องพร้อมเสมอที่ถ้าเศรษฐกิจมันดีก็ไม่เป็นไรถ้ามันชะลอตัวก็ต้องมีมาตรการพิเศษมาเสริมครับผมพูดแค่นี้แหละนะโอเคครับผมไม่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนเราจะมานั่งว่าอะไรกันเพราะเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนรวมของประเทศครั้งหนึ่งผมจำได้ว่าท่านหม่อมราชวงศ์คึริปราโมชสมัยที่ยังเป็นมีชีวิตอยู่เนี่ยเคยพูดซ้ำไปว่าเรื่องเศรษฐกิจนี่ถ้าเราพูดแต่ว่ามันไม่ดีมันแย่เนี่ยความรู้สึกโดยส่วนรวมเนี่ยมันก็จะไม่ดี
ถ้าความรู้สึกโดยส่วนรวมไม่ดี ไม่ว่าการบริโภคการลงทุนเนี่ยมันก็จะชะลอตัวนี่เป็นเรื่องปกติฉะนั้นเราต้องมั่นใจในตัวเราเองนะครับผมมองว่าทุกคนในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยในขณะที่โลกเราเป็นอย่างนี้ทุกประเทศกำลังลำบากเนี่ยเราต้องมีความสามัคคีกันนะในทุกๆฝ่ายเลยไม่ว่ารัฐไม่ว่าเอกชนไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต้องมาช่วยกันคิดว่าเราจะช่วยกันยังไงขณะนี้กระทรวงการคลังกระทรวงทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็หารือกันตลอดเวลาว่ามาตรการการเงินการคลังเนี่ยเขาจะทำอย่างไรเพื่อจะดูแลเศรษฐกิจของไทยไปได้เราไม่ถึงกับย่ำแย่เพราะว่าเราอยู่ 2.4 ก็ต้องถือว่าดีแล้วครับเมื่อเทียบกับหลายประเทศในโลกนี้เพราะว่าเศรษฐกิจของเราใหญ่มากนะขนาดของเราเนี่ย2 เท่าของเวียดนามนะครับฉะนั้นการรักษาโมเมนตัมไม่ใช่ของง่ายแล้วยิ่งการส่งออกเนี่ยมัน60 กว่า% ของ GDP เนี่ยถ้ามันยังติดลบอยู่เนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยทุกคนนะโอเคไหมครับขอบคุณนะครับ